รอบนี้ค่าย Extreme Blue เขาจัดเต็มครับ168 โวลต์มาพร้อมโชคไฮดรอลิกปรับตั้งค่าได้แถมมีลำโพงมาให้ด้วยและนี่คือ Extreme Blue GT Pro ครับราคา 113,000 บาทExtreme Blue Commander GT Pro มาพร้อมกับล้อขนาด 21 นิ้วกำลังมอเตอร์อยู่ที่ 4,000 วัตต์ชนิดของมอเตอร์เป็น C38 High Torque ความจุแบตเตอรี่ 3,000 วัตต์อาวชนิดของแบตเตอรี่เป็น Samsung 50S แรงดันไฟฟ้าสูงสุด 168 โวลต์มาพร้อมกับโชคน้ำมันปรับตั้งค่าได้ระยะยุบอยู่ที่ 95 มิลน้ำหนักตัวเครื่อง 50 กิโลกรัมความเร็วท็อปสปีดขณะยกล้อลอยในโหมดออฟโรดอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและในโหมดเรสจะอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและรับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง 120 กิโลกรัมตัว Commander GT Pro เนี่ยถ้าดูสเปคแล้วเนี่ยเขาคือจรวดทางเรียบดีๆนี่เองแล้วถ้าเกิดได้ยางวิบากไปเนี่ยผมว่ามันจะกลายเป็นจรวดทางเรียบที่ขี่ทางวิบากได้อย่างดุเดือดเรามาดูถึงดีไซน์ภายนอกกันก่อนดีกว่าภายนอกเนี่ยเขาจะเป็นสีโทนดำตัดกับแดงนะครับในส่วนของสีดำบอดี้ของเขาเนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นวัสดุเหล็กแข็งแรงนะแต่ข้อดีของเขาคือเรียบสนิทนะเพราะฉะนั้นเวลาเราขับขี่เนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนขี่บน CPU คอมพิวเตอร์สี่เหลี่ยมเครื่องใหญ่ๆและในส่วนของสีแดงเนี่ยก็เป็นวัสดุพวกบัมเปอร์กันกระแทกเราสามารถยกเครื่องก็ได้นะครับส่วนของการยกด้านหน้าเนี่ยก็จะจับได้2จุดนะครับคือตรงด้านหน้าตรงนี้แล้วก็ด้านบนตรงนี้ครับส่วนด้านหลังเนี่ยต้องยกสปอยเลอร์ขึ้นมาแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เลยและในส่วนของด้านบนเขาก็จะมีบาร์ลากนะครับดึงขึ้นมาได้เลยรอบนี้ผมว่าบาร์ลากเขาทำมาแข็งแรงนะแต่ว่าดีไซน์เขาอาจจะเตี้ยไปหน่อยผมรู้สึกว่าพอมันยกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันอยู่แถวๆนี้เองนี่ขนาดล้ออยู่บนขาตั้งนะครับผมยังรู้สึกว่าเตี้ยเลยและส่วนของด้านข้างเครื่องเนี่ยตรงมุมเนี่ยมันอาจจะเป็นเหลี่ยมๆคมๆเขาก็เลยให้ตัวแพดกันด้านข้างมาให้ด้วยนะครับแปะไปปั๊บรองรับขานุ่มๆของเราครับแล้วก็ป้องกันเครื่องไม่ให้เป็นรอยถ้าเกิดกระแทกด้านบนนะในส่วนของด้านข้างเนี่ยเขาก็ให้ตัว power pad เร่งแล้วก็เบรกมาด้วยนะครับให้มาทั้งหมด3ชิ้นนะครับเป็นตัวเร่งด้านหน้าเนี่ย2ชิ้นในส่วนของตัวเบรกเนี่ยมันจะมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยครับก็คือทั้งด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยแปะพร้อมกันเลยแล้วก็มีด้านหลังมาป้องกันด้านหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถขยับอะไรได้เยอะมากนะครับมันค่อนข้างฟิกเลยแผ่นหลังนี่มันค่อนข้างทำให้ผมรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงขี่ยังไม่ค่อยสนุกไม่ค่อยสบายใจอ่ะเวลาเบรกนี่มันไม่ค่อยโดนครับตัวแผ่นหลังตัวแผ่นเขานี่ค่อนข้างอยู่ห่างนะนี่ผมปรับด้านหน้ามากระเถิบมาแล้วนะด้านหลังเนี่ยผมวางขาไปเนี่ยต้องเถิบมาเยอะอยู่เหมือนกันถึงจะเบรกได้ตอนนี้นี่ที่ผมเบรกเนี่ยผมแทบจะใช้ตรงนี้เป็นหลักเลยครับแล้วถ้าเกิดโน้มเยอะๆมีระยะทางในการเบรกมาผมก็ใช้ตัวนี้คือผมมองว่าแพดอ่ะเขาให้มาคือให้มาแหละดีกว่าไม่ให้แต่ว่าจะใช้แล้วดีหรือไม่ดีนั่นผมว่าอีกเรื่องหนึ่งส่วนตัวนะผมมองว่าควรใช้ไอ้แพดที่เราถนัดอยู่แล้วเพราะว่าพื้นที่ของตัว GT Pro มันกว้างเราสามารถคัสตอมเอาแพดอะไรก็ได้ใครคุ้นเคยแพดไหนเนี่ยสามารถเอามาปรับใช้กับตัว GT Pro ได้เลยใช่เนื้อที่มันแบบแปะสบายมากผมเอาตัวแพดที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือแพดของ BD นะครับเอาแค่ด้านหลังนะนี่เดี๋ยวจะเอามาแปะตอนนี้ก็สบายใจระดับหนึ่งแล้วว่าอย่างน้อยตัวแผ่นหลังมันสามารถคัสตอมได้จะขยับไปข้างหน้าข้างหลังอะไรปรับแต่งได้มาดูส่วนของตัวยางของเขาหน่อยครับตัวยางที่เขาให้มาจะเป็นยางทางเรียบนะครับผมว่ามันเหมาะกับทางเรียบมากๆเลยนะเวลาขี่เข้าโค้งอะไรมันสมูทครับเร่งความเร็วเนี่ยไหลพรวดพลาดเลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยากจะได้เป็นยางวิบากเนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะสามารถบอกทาง Gevinotech ได้เลยครับตั้งแต่วันจองนะแล้วทางโรงงานเขาจะใส่เป็นยางวิบากมาให้ครับเดี๋ยวขอแหวกดูตรงนี้หน่อยนะครับจะพูดถึงโชคเขาครับแหวกปั๊บนี่จะมีอย่างนี้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับเป็นตัวปรับโชคสามารถปรับความแข็งของโชคได้นะถ้าเกิดหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาจะแข็งขึ้นนะส่วนผมเนี่ยปรับทวนเข็มนาฬิกาปรับมาให้สุดเลยครับคือนิ่มที่สุดเท่าที่เขาจะนิ่มได้แล้วครับจากที่ผมได้ไปลองมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า
ตัวโชคเขาเก็บรายละเอียดพวกหลุมที่เล็กๆแบบพื้นขรุขระนิดหน่อยเนี่ยเก็บได้ดีนะครับแต่ด้วยความที่เขาไม่สามารถปรับรีบาวหรือปรับคอมเพรสการหนืดของการขึ้นและลงได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเอาไว้ขี่ทางเรียบที่มีทางขรุขระนิดหน่อยเนี่ยผมว่าดีเลยขอลองนั่งขี่หน่อยนะครับนั่งสบายครับผมย่อเข่าลงมานิดเดียวตูดถึงเบาะด้านล่างเลยจะเรียกว่าเบาะก็ไม่ได้เพราะเขาไม่ได้มีเบาะมาให้นะแต่ว่าหน้าสัมผัสมันเรียบมากครับนั่งสบายอยู่นะไม่รู้ในกล้องจะเห็นความชันแค่ไหนแต่อยากให้ดูข้างหลังผมนี่แค่ผมยกกล้องก็เห็นข้างหลังแบบยาวๆแต่ขึ้นสบายนะผมใช้ความเร็วอยู่ที่30กิโลเมตรต่อชั่วโมงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆครับคือด้วยความที่ตัวโวลต์ของ GT Pro เนี่ยมันเยอะครับ160เลยเพราะฉะนั้นเวลาทั้งขึ้นแล้วก็ลงเนี่ยมันทำให้เราควบคุมได้สบายๆนะอยากจะเร่งก็เร่งได้เร็วอยากจะเบรกก็เบรกอยู่เอาอยู่เลยอ่ะมาดูในส่วนของแป้นหน่อยครับผมมองว่ารอบนี้ Extreme Boost GT Pro เนี่ยเขาให้มาแบบจบเลยนะอย่างแรกเลยคือเราสามารถปรับความพันองศาของแป้นอยากจะให้มันเป็นตัว V แค่ไหนเนี่ยปรับได้เลยครับยิ่งถ้าเกิดเราเชิดมากเนี่ยเวลาขับขี่ในทางวิบากมีหินมีอะไรปูดขึ้นมาเนี่ยเราก็พิ้วๆเลยหลบได้ง่ายๆครับอีกจุดหนึ่งที่ผมว่าพิเศษมากๆนะเราสามารถปรับความสูงของแป้นขึ้นและลงได้อีกอย่างละ1สเต็ปครับเขาจะเหลือรูน็อตไว้ให้สามารถไขแล้วก็ปรับขึ้นแล้วก็ล็อกคืนปรับได้เลยนะด้านล่างก็จะมีเหลืออีก1รูไว้ให้อยากจะเตี้ยลงอีกก็ยังทำได้ครับมาดูปุ่มควบคุมของเขากันหน่อยครับทั้งเครื่องเนี่ยจะมีอยู่แค่2ปุ่มนะปุ่มด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องครับแล้วก็ปุ่มเปิดปิดไฟนะกดสั้นๆ1ทีเปิดไฟครับกดอีก1ทีเป็นไฟกระพริบแล้วกดอีก1ทีดับไฟครับและตัวไฟของเขาเนี่ยยังสามารถปรับองศาได้นะนี่ปรับได้เตี้ยมากจ่อลงไปที่พื้นเลยหรือว่าจะปรับแหงนขึ้นก็ได้ครับส่วนของไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟเป็นเม็ด LED นะครับเวลาขับขี่ไฟจะกระพริบสว่างให้เราเห็นโดดเด่นเลยนะบนถนนมาลองเทสขี่กลางคืนหน่อยนะครับเรื่องของความสว่างอะไรของเขานี่ผมไว้ใจไฟหน้าเขานะผมว่าสว่างดีเลยแต่ความกว้างของวงไฟเนี่ยอาจจะมีจำกัดนิดนึงมันคุมไม่ให้ออกไปซ้ายขวามากเกินครับพอมาขี่ในเขตชุมชนเนี่ยผมรู้สึกว่าไฟหน้าของเขาทำงานได้ดีนะครับไม่รบกวนคนที่อยู่ตรงริมถนนคือถ้าเป็นล้อเดียวไฟฟ้ารุ่นอื่นผมสังเกตว่าไฟมันจะบานออกด้านซ้ายด้านขวาก็อาจจะมีกวนๆสายตาคนบ้างนะครับแต่ว่าตัวนี้โอเคมาดูปุ่มด้านขวาหน่อยนะครับปุ่มด้านขวาเนี่ยจะเป็นปุ่มตัดเครื่องตัดการทำงานสมมุติว่าเราเปิดเครื่องอยู่เนี่ยอยากจะจอดเครื่องแต่ไม่ได้อยากจะดับเครื่องเนี่ยกดปุ่มนี้2ทีครับเขาจะทำหน้าที่ตัดเครื่องแล้วถ้าเกิดเรายกกลับมาเนี่ยเครื่องจะทำงานต่อทันทีครับทำให้เราสะดวกในการใช้งานอยากจะวางพักแป๊บนึงก็ทำได้ครับมาดูช่องชาร์จด้านบนนะรูชาร์จเนี่ยจะมี1พอร์ตเท่านั้นนะครับอยู่ด้านขวาครับมีจุกกันน้ำไว้ให้ด้วยก็ค่อนข้างเซฟตี้ดีนะจะเป็น3พินแบบใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่จะชาร์จเนี่ยต้องชาร์จด้วยพินพิเศษของเขานะ168โวลต์ส่วนรูด้านไฟออกเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายครับจะเป็น Type C แล้วก็ Type A นะครับเป็นแบบชาร์จไวและที่พิเศษเนี่ยเขามีตัวไฟส่องสว่างเวลาเราจะเสียบใช้กลางคืนเนี่ยทำให้เราเห็นสะดวกครับมาดูหน้าจอเขากันหน่อยนะครับตัวหน้าจอรอบนี้ให้มาใหญ่แบบบิ๊กเบิ้มเลยนะตัวเลขใหญ่ๆเนี่ยคือบอกความเร็วขณะขับขี่ครับแล้วก็ด้านล่างซ้ายเนี่ยจะบอกแบตเตอรี่เป็นขีดๆส่วนเลขถัดมาเนี่ยเขาจะบอกการปรับแป้นว่าปรับแป้นแข็งแป้นกลางแป้นอ่อนส่วนเลขตรงกลางเนี่ยก็คืออุณหภูมิของตัวล้อครับถ้าเกิดล้อเนี่ยร้อนมากเกินมันก็จะเตือนตรงนี้เลยส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นไมล์รวมของตัวล้อคันนี้ครับใช้มาแล้วทั้งหมดกี่กิโลเมตรดูได้ที่ตรงนี้เลยส่วนการตั้งค่าอื่นๆของตัวล้อเนี่ยไม่สามารถทำได้บนหน้าจอนะครับต้องทำในแอปพลิเคชันเท่านั้นมาคุยถึงแอปพลิเคชันกันดีกว่าครับมาดูแอปพลิเคชันที่ทาง Extreme Boost เขาใช้หน่อยนะครับเขาจะใช้ร่วมกับของ B-Goat ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อ Extreme Boost มาเนี่ยเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันของ B-Goat ใช้งานได้เลยนะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะสามารถตั้งค่าตัวล้อได้หลากหลายเลยครับแต่มีอยู่จุดหนึ่งที่ผมว่าเป็นเพนพอยต์เลยเป็นจุดสำคัญเลยครับก็คือการปรับตั้งค่าโหมดการทำงานครับตอนนี้ถ้าสังเกตเนี่ยโหมดการทำงานของเราจะเป็นโหมดออฟโรดนะครับท็อปสปีดตอนยกล้อลอยเนี่ยจะได้อยู่ที่130กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ของเราเนี่ยกดยืนยันปั๊บแล้วเปิดเครื่องอีกทีนึงครับตอนนี้โหมดการขับขี่ของเราเปลี่ยนเป็นโหมดแข่งรถแล้วครับโหมดเลสครับได้ท็อปสปีดตอนยกล้อลอยอยู่ถึง180กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกิดใครกะว่าจะเอาไปซิ่งเนี่ยขี่ทางตรงยาวๆไม่ได้เน้นแรงต้นไม่ต้องการแรงทอร์กมากนักเนี่ยอยากได้แรงปลายปรับเป็นโหมดแข่งรถเลยครับสะใจแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครที่เอาไปเข้าป่าต้องการแรงทอร์กแรงขึ้นทางชันแรงออกตัวเนี่ยปรับไปเป็นโหมดออฟโรดครับได้แรงต้นดีกว่าอันนี้ผมว่าเป็นจุดสำคัญเลยนะครับมันทำให้เราเลือกโหมดการขับขี่ให้เหมาะกับสถานที่ที่เราเอาไปใช้งานได้เลือกดูครับเนี่ยแหละครับลำโพงของเขา Extreme Blue GT Pro เนี่ยให้มาครบจริงๆนะเขามีลำโพงซ่อนอยู่ด้านใต้ซุ้มล้อครับทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยดังกังวานแล้วก็ป้องกันน้ำได้อย่างดีเลยนะไม่ต้องกลัวว่าลำโพงเนี่ยจะน้ำเข้าครับเพราะว่ามันอยู่ด้านใต้หลบๆเลยมองแทบไม่เห็นเลยดีกว่าช่วงท้ายนี้เรามาสรุปหน่อยนะครับตัว Commander GT Pro เนี่ยที่ผมชอบเลยก็คือความครบครันของเขาครับผมว่าเขาใส่ใจครับเราไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเลยครับจะมีที่ผมรู้สึกขัดอยู่ก็มีแค่เรื่องเดียวเลยคือน้ำหนักของเขาน้ำหนัก50กิโลเนี่ยมันเกินที่ผมจะควบคุมได้พริ้วไหวครับสำหรับเพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะกว่าผมเนี่ยผมว่าควบคุมตัวนี้ได้สบายๆเลยครับและจุดเด่นที่เขาให้มาอย่างพวกการเร่ง168โวลต์เนี่ยผมว่าก็เป็นจุดเด่นที่ผมชอบนะครับลิมิตมันเหลือๆเลยครับคุณสามารถไปได้แรงมากๆ90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ยังเอาไหวครับสบายๆเลยแต่เรื่องของการขี่ไกลตัวนี้อาจจะไม่ใช่ตัวขี่ไกลมากเพราะว่าแบตของเขา 3,000 วัตต์อาวก็น่าจะได้ระยะทางสัก100-150 โลผมว่าพอไหวอยู่แต่เกิน150 โลไปเนี่ยผมว่าต้องเริ่มคิดแล้วต้องมีฟาสต์ชาร์จหรือเปล่าแล้วเขา168โวลต์ด้วยต้องพกหลายอย่างเกินไปเนี่ยก็ทำใจผมมาลองนึกดูนะครับว่าในเลนส์ราคา 113,000 บาทเนี่ยมันมีเลนส์ใกล้ๆให้เราเลือกไหมอย่างเช่นล้อเดียวไฟฟ้าเวทแลนด์ลิงก์อย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าคิดนะว่าเวทแลนด์ลิงก์ไซส์อาจจะดูเพรียวกว่าโวลต์อาจจะน้อยกว่าแต่โชคของทางนั้นนี่คือต้องยอมรับเลยว่าเขาดีกว่าอันนี้ก็ต้องลองไปชั่งใจดูครับว่าชอบราคาประมาณไหนประกันของ Commander GT Pro เนี่ยตัวมอเตอร์ตัวเมนบอร์ดเนี่ยจะอยู่ที่1ปีครับแล้วก็ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ที่6เดือนใครที่สนใจอย่าลืมนะครับ Extreme Blue Commander GT Pro มีขายแล้วครับที่ G-Vinotech เมืองทองธานีเอาละครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสตรีทมีทกันอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณที่ดูรีวิวจนจบครับและใครที่ชอบรีวิวแบบนี้นะครับกดกระดิ่งกดติดตามไว้ได้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผม